ความมั่นคงทางอาหารหรือ Food Security เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่นานาชาตินำมาพูดถึงกันในเวทีระดับโลกทำอย่างไรให้ประชากรโลกมีอาหารเพียงพอสำหรับการบริโภคไม่ว่าจะเป็นธัญพืชปศุสัตว์อาหารทะเลผักผลไม้ล้วนเป็นสินค้าเกษตรที่ไม่ว่าประเทศไหนผลิตได้จำนวนมากเพียงพอก็จะได้เปรียบทั้งเพื่อให้กับประชากรในประเทศเองและเพื่อการส่งออกหารายได้ท่ามกลางปัญหาจากภัยธรรมชาติสงครามความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์การตั้งกำแพงภาษีกีดกันสินค้าทำให้ความเสี่ยงในเรื่องอาหารที่เราบริโภคในแต่ละวันเพิ่มสูงขึ้นทั้งปริมาณไม่เพียงพอและราคาที่แพงขึ้นคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาไปสำรวจสถานการณ์9ชาติมหาอำนาจด้านการผลิตและส่งออกสินค้าเกษตรผู้กุมชะตาชีวิตและปากท้องของประชากรโลกไปติดตามกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ charity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับจีนครองอันดับหนึ่งในด้านสินค้าเกษตรทั้งในฐานะผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดในโลกเป็นผู้นำการปลูกธัญพืชผักผลไม้เลี้ยงหมูสัตว์ปีกและสัตว์น้ำโดยมูลค่าการผลิตนั้นสูงถึง 1.65 ล้านดอลลาร์ในปี 2025 ด้วยความที่มีประชากรมากถึง 1,400 ล้านคนผลผลิตส่วนใหญ่จึงใช้ไปเพื่อการเลี้ยงดูและการบริโภคภายในประเทศแต่ก็ยังมีส่วนเกินเหลือสำหรับการส่งออกขณะเดียวกันจีนยังเป็นผู้นำเข้าสินค้าเกษตรรายใหญ่ที่สุดของโลกด้วยมูลค่านำเข้ากว่า 100,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีโดยเฉพาะถั่วเหลืองเพื่อนำไปใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับอาหารสัตว์และการผลิตน้ำมันพืชบทบาทที่เป็นทั้งผู้ผลิตผู้นำเข้าและผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลกส่งผลให้จีนนั้นมีอิทธิพลต่อการกำหนดทิศทางการค้าและราคาสินค้าเกษตรทั่วโลกสหรัฐอเมริกาครองตำแหน่งผู้ส่งออกสินค้าเกษตรอันดับหนึ่งของโลกด้วยมูลค่าส่งออกราว 1.7 แสนล้านดอลลาร์ในปี 2025 สหรัฐผลิตข้าวโพดได้มากถึงราว 1 ใน 3 ของโลกซึ่งผู้ซื้อส่วนใหญ่จะนำไปต่อยอดใช้เป็นอาหารสัตว์รวมไปถึงการผลิตถั่วเหลืองและข้าวสาลีได้เป็นจำนวนมากพร้อมกับเป็นผู้ผลิตเนื้อวัวอันดับหนึ่งของโลกตลอดจนผลิตภัณฑ์จากนมเรื่อยมาจนถึงสัตว์ปีกตลาดหลักของสหรัฐมีทั้งเพื่อนบ้านใกล้เคียงอย่างเม็กซิโกและแคนาดาตลอดจนข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังสหภาพยุโรปและจีนจุดแข็งด้านการเกษตรของสหรัฐคือการใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทั้งการปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยเคมีและการใช้ข้อมูลในการคำนวณในระบบเกษตรแม่นยำทำให้ผลผลิตต่อไร่อยู่ในปริมาณสูงเสริมด้วยระบบโลจิสติกส์และท่าเรือที่เอื้อต่อการส่งออกตลอดจนการสร้างตลาดซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้ามีกลไกการประกันภัยพืชผลและการเก็งกำไรจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์บราซิลมีความคล้ายกับสหรัฐในแง่ของการมีพื้นที่เพาะปลูกและทำปศุสัตว์ที่กว้างขวางแต่ก็มีต้นทุนที่ถูกกว่าทำให้บราซิลนั้นก้าวขึ้นมาเป็นผู้ส่งออกอาหารรายสำคัญของโลกจากการขยายตัวของเกษตรกรรมขนาดใหญ่เป็นผู้ครองตลาดถั่วเหลืองโลกด้วยการส่งออกในสัดส่วนราว 60% หรือว่ามากกว่าครึ่งของถั่วเหลืองที่ซื้อขายกันมาจากบราซิลโดยมีจีนเป็นผู้นำเข้าถั่วเหลืองมากที่สุดรองลงมาคือสหภาพยุโรปและสหรัฐทั้งนี้กากถั่วเหลืองถือเป็นหนึ่งในวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่สำคัญอย่างมากไม่เพียงเท่านั้นในบางปีบราซิลยังผลิตข้าวโพดได้มากกว่าสหรัฐและเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกในสินค้าอื่นๆอีกทั้งน้ำตาลกาแฟและน้ำส้มคั้นอย่างไรก็ตามการเติบโตนี้มาพร้อมกับปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าครั้งใหญ่และภาคเกษตรของบราซิลก็เผชิญกับความเสี่ยงจากภัยแล้งและไฟป่าที่รุนแรงขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศรัสเซียถือเป็นผู้ส่งออกข้าวสาลีอันดับหนึ่งของโลกและเป็นแหล่งอาหารหลักให้กับทั้งตะวันออกกลางแอฟริกาและเอเชียกลางหรือกลุ่มประเทศอดีตสหภาพโซเวียตรัสเซียยังเป็นผู้ผลิตธัญพืชอื่นๆตลอดจนปลาผัก
และน้ำมันสำหรับปรุงอาหารรายใหญ่ของโลกอิทธิพลของรัสเซียนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงการเป็นผู้ผลิตอาหารแต่ยังครอบคลุมถึงวัตถุดิบสำหรับนำมาทำปุ๋ยอาทิยูเรียและแอมโมเนียมซัลเฟตซึ่งใช้ในภาคการเกษตรทั่วโลกและส่งผลต่อปริมาณผลผลิตในฟาร์มรวมไปถึงสวนเกษตรพืชไร่หรือแปลงข้าวของไทยในภาวะสงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อมาหลายปีนั้นได้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าการที่นานาชาติคว่ำบาตรการค้ากับรัสเซียและการไม่สามารถส่งออกได้ตามปกติทำให้ต้นทุนราคาปุ๋ยเคมีสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อตลาดโลกและดันราคาอาหารให้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วสำหรับประเทศยูเครนบริเวณทะเลดำเป็นแหล่งเพาะปลูกที่อุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวสาลีซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำขนมปังที่มีคุณภาพดีรวมไปถึงข้าวโพดข้าวบาเล่ตลอดจนเมล็ดและน้ำมันดอกทานตะวันที่ยูเครนเคยเป็นแชมป์ผู้ผลิตและส่งออกอันดับหนึ่งของโลกก่อนรัสเซียถล่มยูเครนประเทศนี้เคยเป็นผู้ส่งออกธัญพืชชั้นนำของโลกโดยมีสหภาพยุโรปเป็นลูกค้ารายใหญ่จนได้ฉายาตะกร้าขนมปังแห่งยุโรปมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรในปี 2021 ก่อนเกิดสงครามอยู่ที่ 2.77 หมื่นล้านดอลลาร์และเมื่อเกิดสงครามทำให้เกษตรกรไม่สามารถเพาะปลูกได้มากเหมือนเคยท่าเรือถูกปิดการผลิตและการส่งออกลดลงมากกว่า 20%ปริมาณข้าวสาลีในตลาดโลกขาดแคลนส่งผลให้ราคาถีบตัวสูงขึ้นเดือดร้อนไปถึงผู้บริโภคทั่วโลกแม้จะมีความพยายามในการแก้ปัญหาทำให้การส่งออกกลับมาเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังไม่เท่ากับช่วงก่อนเกิดสงครามตราบใดที่การรุกรานของรัสเซียยังดำเนินต่อไปบทบาทสำคัญของยูเครนในฐานะห่วงโซ่อาหารโลกก็ยังคงเปราะบางแคนาดาถือเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพและน่าเชื่อถือที่สุดของโลกนอกจากจะเป็นผู้ส่งออกข้าวสาลีรายใหญ่แล้วยังเป็นผู้ส่งออกคาโนล่าอันดับหนึ่งของโลกซึ่งคาโนล่านี้เป็นพืชน้ำมันที่เกิดจากการปรับปรุงสายพันธุ์มาจากต้นเรปซีดเป็นผลงานจากทีมวิจัยชาวแคนาดาที่พัฒนาพืชน้ำมันในเชิงพาณิชย์ที่มีสีเหลืองทองมีคุณสมบัติดีต่อสุขภาพใช้เป็นน้ำมันสำหรับปรุงอาหารและในอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารแคนาดายังครองตลาดส่งออกพืชตระกูลถั่วเช่นเลนทิลและถั่วลันเตาซึ่งเป็นพืชที่มีประโยชน์และบริโภคกันมาตั้งแต่สมัยโบราณทั้งในเอเชียและตะวันออกกลางนอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์กันว่าท่ามกลางภาวะโลกเดือดที่อุณหภูมิโลกมีแนวโน้มสูงขึ้นแต่แคนาดาอาจได้ประโยชน์จากทำเลที่ตั้งและสภาพภูมิอากาศที่ทำให้ฤดูเพาะปลูกยาวนานขึ้นและพื้นที่เพาะปลูกขยายตัวมากขึ้นทำให้มีแนวโน้มที่แคนาดาจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในการเป็นแหล่งอาหารของโลกในอนาคตในอดีตไทยนั้นเคยเป็นชาติที่ส่งออกข้าวมากที่สุดในโลกมาหลาย10ปีแต่ก็ต้องเสียแชมป์ไปเมื่อกว่า10ปีมานี้โดยในฤดูกาล 2566 ถึง 2567 อินเดียครองแชมป์อันดับหนึ่งด้วยปริมาณส่งออก 16.5 ล้านตันคิดเป็นสัดส่วนราว 40% ของข้าวที่ซื้อขายกันทั่วโลกซึ่งเป็นปริมาณที่มากกว่าข้าวที่ไทยส่งออกเท่าตัวอินเดียนั้นผลิตได้ทั้งข้าวบาสมาติพันธุ์ท้องถิ่นซึ่งเป็นข้าวเมล็ดเรียวยาวมีกลิ่นหอมได้รับความนิยมในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางส่วนข้าวที่ผลิตและส่งออกมากกว่าข้าวบาสมาติถึง2เท่าก็คือข้าวขาวที่ขายดีในแอฟริกาและอินเดียยังสามารถควบคุมราคาข้าวได้ด้วยกลไกการกำหนดปริมาณสต็อกและปริมาณที่จะปล่อยออกสู่ตลาดนอกจากนี้อินเดียยังเป็นผู้ผลิตและบริโภคนมรายใหญ่ที่สุดของโลกมากกว่าทั้งสหภาพยุโรปรวมกันเนื่องจากประเทศส่วนใหญ่เป็นมังสวิรัติไม่กินเนื้อสัตว์จึงพึ่งพาโปรตีนจากนมเป็นหลักแถมยังเป็นผู้นำในการปลูกกล้วยหัวหอมและข้าวฟ่างรายใหญ่แต่วิถีเกษตรกรรมของอินเดียยังคงพึ่งพาฟ้าฝนในฤดูมรสุมทำให้ผลผลิตมีความเสี่ยงที่จะผันผวนจากภาวะโลกร้อนอินโดนีเซียเป็นผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและส่งออกน้ำมันปาล์มอันดับหนึ่งของโลกจากข้อได้เปรียบเรื่องพื้นที่เพาะปลูกบนเกาะขนาดใหญ่ในประเทศที่ยังคงขยายตัวเพิ่มขึ้นและด้วยความที่มีประชากรจำนวนมากที่สุดเป็นอันดับ4ของโลกจึงไม่มีปัญหาเรื่องแรงงานเมื่อเสริมด้วยนโยบายการส่งออกพลังงานไบโอดีเซลจากน้ำมันปาล์มทำให้ความต้องการทั้งในและนอกประเทศสูงขึ้นตามไปด้วยเพราะเป็นทั้งน้ำมันสำหรับปรุงอาหารและเป็นพลังงานทางเลือกโดยกว่าครึ่งหนึ่งของน้ำมันปาล์มที่ใช้กันทั่วโลกมาจากอินโดนีเซียยังเป็นผู้ส่งออกกาแฟโกโก้อาหารทะเลเครื่องเทศและผลไม้เมืองร้อนรายใหญ่
โดยมีจีนอินเดียและสหรัฐเป็นตลาดสำคัญฐานการส่งออกที่หลากหลายนี้ทำให้อินโดนีเซียมีบทบาทสำคัญในห่วงโซ่อุปทานอาหารโลกแต่ก็เผชิญความเสี่ยงสูงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเช่นเดียวกันเนเธอร์แลนด์ถือเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กแต่กลับเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรอันดับ 2 ของโลกรองจากสหรัฐด้วยมูลค่าส่งออกกว่า 1.6 แสนล้านดอลลาร์ในปี 2025 เป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของทวีปยุโรปและกลายเป็นศูนย์กลางอาหารโลกไปโดยปริยายแม้เนเธอร์แลนด์จะมีขนาดเล็กกว่าประเทศไทยถึง 12 เท่ามีพื้นที่เพาะปลูกและจำนวนเกษตรกรน้อยกว่าไทยหลายเท่าตัวแต่เนเธอร์แลนด์กลับประสบความสำเร็จในการทำการเกษตรที่มีประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงวิจัยและพัฒนาวิเคราะห์ทั้งสภาพดินสภาพอากาศอาศัยพื้นที่ราบอันอุดมสมบูรณ์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสร้างระบบโรงเรือนกระจกที่ทันสมัยบนอาคารสูงเพื่อเพิ่มผลผลิตในพื้นที่จำกัดผลิตภัณฑ์อาหารที่ส่งออกจากเนเธอร์แลนด์หลากหลายครับตั้งแต่ผลิตภัณฑ์นมไข่เนื้อสัตว์ไปจนถึงผักผลไม้และไม้ดอกไม้ประดับโดยนอกจากจะผลิตสินค้าเกษตรเองแล้วยังนำเข้าวัตถุดิบมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าและส่งออกต่อไปยังประเทศอื่นเนเธอร์แลนด์จึงถือเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญในห่วงโซ่อุปทานระหว่างประเทศเป็นต้นแบบของการพัฒนาด้านการเกษตรอย่างยั่งยืนในขณะที่เมนูอาหารจากประเทศไทยหลากหลายจานอย่างผัดไทยต้มยำหรือข้าวเหนียวมะม่วงเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมทั่วโลกประเทศไทยเราเองนั้นก็ติดอยู่ในอันดับ 15 ของประเทศที่มีมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรมากที่สุดในโลกในปี 2024 คิดเป็นมูลค่า 4.53 หมื่นล้านดอลลาร์หรือราว 1.8 ล้านล้านบาทโดยกลุ่มที่นำเม็ดเงินเข้าประเทศมากที่สุดในหมวดสินค้าเกษตรคือกลุ่มผลไม้สดและผลไม้แปรรูปอาทิทุเรียนมะพร้าวมังคุดรองลงมาคือยางพาราและข้าวและในขณะที่ไก่และปลาจากไทยคุณภาพสูงได้มาตรฐานโลกก็ทำได้ดีไม่แพ้กันไทยมีศักยภาพที่จะสามารถเติบโตได้อีกมากในขณะที่ภาครัฐพยายามผลักดันนโยบายต่างๆอย่างต่อเนื่องเช่นนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลกและ Local Ingredients World Class Experience ยกระดับวัตถุดิบท้องถิ่นมาปรุงอาหารระดับโลกเพื่อประชาสัมพันธ์ให้นานาชาติรู้จักอาหารไทยมากขึ้นโดยมุ่งหวังให้เกษตรกรไทยนั้นมีรายได้และมีความมั่งคั่งมาเอาใจช่วยสินค้าเกษตรจากไทยกันนะครับ